ไม่มีคำว่ากินช็อกโกแลตมากไปหรอกนะงั้นเรามาทำพายช็อกโกแลตตาหมากรุก3ชั้นกันดีกว่าด้วยส่วนผสมง่ายๆที่ทำให้เราเพลิดเพลินไปกับรสชาติทุกครั้งที่เราเอามันเข้าปากรายการฟินปากจะสอนวิธีทำให้คุณดูเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า